นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกับอีกครั้งการ reaction นะผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะฮะกับการ reaction ซีรีส์เรื่ององศาศูนย์หรือ Absolute Zero นะครับ EP ที่7นะครับผมเรื่องราวนะครับผมตอนนี้ก็คือว่าเวลาเนี่ยมันได้กลับไปในอนาคตแล้วแต่ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับผมเมื่อส่วนศูนย์นะครับผมไม่ได้เจอกับองศาอีกและองศาก็เหมือนกับหายไปมันเหมือนอดีตที่ถูกเปลี่ยนแปลงไปแต่อดีตมันจะเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบไหนนี่สิในเมื่อตัวองศาเนี่ยอยากเจอส่วนศูนย์อยู่เลยนะครับผมตอนในวัยเด็กเนาะเพราะฉะนั้นเราจะเริ่มเห็นแล้วแหละว่าทำไมหรือมีปัจจัยอะไรหรือเปล่าที่ทำให้ตัวองศากับส่วนศูนย์มันไม่เหมือนเดิมในวัยเด็กนะครับผมเดี๋ยวเราคงจะได้รู้กันใน EP นี้แต่ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณก่อนนะครับผมทาง Studio Wasabi แล้วก็ทาง iQIYI ที่อนุญาต reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับ Absolute Zero ครับผม EP ที่7ครับไปเลยพี่ศูนย์พี่ศูนย์อยู่ที่นี่หรือเปล่าพี่ไม่อยู่พี่ศูนย์นี่อยู่ไหนที่นี่มีคนไข้ชื่อองศาไหมครับที่โรงพยาบาลของเราเนี่ยไม่มีคนไข้ชื่อนี้นะคะว่าไงนะครับองศาไม่ควรเจอเราไงไม่ควรคบกันเชื่อเราสักครั้งเถอะนะขอโทษแต่ผมทำไม่ได้เดี๋ยวตัวของนายอ่ะถ้ารักคือท้องฟ้าผมจะเป็นมหาสมุทรโน้มไปพวกมึงกูไปก่อนนะเจอกันเฮ้ยเดี๋ยวนี้องศากูไม่นัดกูรีบไปเจอกันเพื่อนเอ้าแต่ไม่หลอกพวกกูอ่ะวันนี้ดูหนังเรื่องอะไรดีคะเรื่องก่อนนะครับได้ค่ะเลือกที่นั่งได้เลยค่ะ
เอา G9 ครับ G9 ค่ะ งั้นขอ G8 ของพี่หนึ่งแล้วครับ ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ ทำไมทำหน้าอย่างนั้นอ่ะ หรืออยากนั่งคนเดียวมากกว่า เราเปลี่ยนที่ให้ก็ได้นะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก แค่ต้องการมาเจอเขามาดูหน้าเขาไม่ต้องการมาดูหนังอะไรทั้งสิ้นหรอกอ้าว โทษทีเราไม่ทันมองอ่ะ ไม่เป็นไร นายนี่เอง แล้วนี่ ยังไม่กลับเหรอ กำลังจะกลับอ่ะ งั้นเราไปก่อนนะ เดี๋ยว เราชื่อองศานะ รู้แล้ว นี่ไง ส่วนเราชื่อส่วนนะ รู้แล้วเหมือนกัน นี่ไงป่าจริงๆรู้ตั้งนานแล้ว ยินดีที่ได้รู้จักอีกครั้งนะครับ พี่ส่วน องศาลงมากินข้าวได้แล้วลูก ครับ แล้วได้บอกพี่นันเขาหรือยังครับว่าจะออกเมื่อไหร่ บอกแล้วครับ แล้วเขาเป็นไงเขาโอเคไหม ก็โอเคนะ พี่นันเข้าใจครับ แม่เป็นห่วงเขาไงกลัวร้านเขาจะยุ่งก็เห็นเราทำงานกับร้านเขามาตั้งนาน โอ้ยแม่ พี่นันเก่งจะตาย ไม่มีผมก็ไม่เป็นไรหรอก เห็นประกาศหาพนักงานใหม่แล้วด้วย มันไม่ใช่อะไร ก็คือพนักงานที่ไหนมันจะดื้อเหมือนลูกแม่ ถ้าออกมาทั้งทีเนี่ยพี่นันเขาเหงาตายเลย แม่อะ แล้วพี่คนนั้นล่ะ ที่เขาติวให้องศากับเพื่อนน่ะเขาเช่าห้องอยู่ที่ร้านของนันด้วยใช่ไหม เขาออกไปได้สักพักแล้วครับ อ๋อเหรอ แล้วยังได้เจอพี่เขาอยู่หรือเปล่า
ชอบพี่อุ๋มอภาสิทธิ์เล่นอะเขาจะทำเหมือนกับว่าเครียดกดดันคิดเยอะ กินข้าวเลยครับ กินเยอะๆจะได้โตไวๆนะพ่อนะ เอาอะไรดี พูดจาพูดจา นี่โตกว่าพ่อแล้วนะ เราอะต้องกินเยอะ แม่กินผักเยอะๆนะครับ ๆเอาหมูไปด้วยหมูว่าต้องกินเยอะ เชิญค่ะ เอ้าเอ้ย วันหยุด มาไหม ก็แม่ให้กับข้าวมาให้ไง โอเค ขอบคุณค่ะ แล้วอันนี้เป็นไงบ้าง ก็วันธรรมดาลูกค้าไม่ได้เยอะมากมายอะไร พี่ทำคนเดียวไหวอยู่แล้วอะ วันนี้ผมเบื่อๆเดี๋ยวผมอยู่ร้านเป็นเพื่อนนะ ก็อยู่เป็นเพื่อนก็นั่งเฉยๆไง ไม่ต้องมาทำงานได้ วันพักก็ต้องพัก ไม่ มันดื้ออย่างที่00บอกไว้จริงๆอะอะเฮ้ยไม่หยุดก็ไม่หยุดงงมาก องศาบอกอะไรอย่างดิกลับบ้านเถอะ หมดแล้วเนี่ยไม่มีอะไรแล้ว นี่พี่ไล่ผมเหรอ เธอดูออกด้วยเหรอ ใช่พี่เลยวันหยุดไง ไม่มีโอให้ด้วยเนี่ยไม่มี ก็ ไปกลับ ก็ได้ แต่วันนี้ผมมีนัดหรอกนะ ไม่งั้นผมไม่ยอมพี่ง่ายๆแน่ มีนัด นัดอะไร นัดกับใคร ไปที่ไหน ยังไงไหนเล่า ก็ไม่เชิงนัดอะพี่ แค่จะไปดูหนังแล้วคิดว่าเขาน่าจะไปเฉย ดูหนังเหรอ ดูกับ00ป่ะ ใช่ป่ะ เอ้า ไปละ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  บ้านเฮ้ย องศา00ใช่เปล่าองศา เขาไม่มาดู ขอ G8 ที่หนึ่งครับ เรื่องนี้ G8 ที่เดียวเหรอคะ ครับ อ๋อ ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ ย้ำทำไมอ่ะพนักงานฮะจำได้ขนาดว่าเขาต้องมาเป็น G8 G9 เลยเหรอ
ช่าวิดีโอนึกขึ้นได้แล้วละสิเดี๋ยวคุณตาต้องให้จดหมายหรือเปล่า เรียกดูก่อนเลยพ่อหนุ่ม ครับ อยู่นี่เอง เอ้า องศา มาได้ไงอ่ะ ช่วงนี้ไม่เห็นมาดูหนังเลย อ๋อ เราติวหนังสือทุกวันเลยอะกว่าจะเลิกก็มืดแล้วอะ ตัวนี้เท่ากับจำนวนครั้งที่เราไปดูหนังแล้วไม่เจอศูนย์ เราให้เราทำไมอะ นี่อาจจะเป็นเหตุผลเดียวที่มาหาได้ จริงๆ มีอีกเหตุผลที่มาหา คิดถึง คิดถึงเหมือนกัน จริงเหรอ ร้านนี้หนังน่าดูเยอะนะองศาลองดูก่อนไหม หรอ มีเรื่องแนะนำไหม นี่เรื่องนี้ อยากดูแล้วมันจะตุ๊บปับตุ๊บเป๋ไปทางไหนแล้ว เรา เนี่ ดู ย 3 รอบแล้วนี่นะหนังไทยองศาน่าจะเคยดูไหมเรื่องนี้ครับ เดี๋ยวกลับก่อนนะครับ รอข้างนอกนะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวก่อน มีคนฝากไว้ให้ เขาบอกว่าถ้าเธอกลับมาที่นี่ เพื่อหาเด็กคนนั้น ให้เอาจดหมายฉบับนี้ให้เธอ ช่วยได้แค่นี้แหละ
อยากรู้ว่าเขียนอะไรไว้แต่คิดว่าคงไม่ดีอ่ะคงแบบให้เลิกยุ่งหรืออะไรอย่างเงี้ย เท่าทีพอดีคุยเรื่องหนังกับคุณตาอยู่อะ ไม่เป็นไรเรารอได้ วันที่ 14 ว่างไหม ทำไมเหรอ ที่โรงเรียนเรามีฉายหนังกลางแปลงอะอยากดูไหม ตกใจหมดเลยนึกว่าองศารู้วันเกิดเรา นี่ศูนย์เกิด 14 มีนาเหรอถ้าได้ดูหนังกลางแปลงในวันเกิด ก็คงจะดีเนาะ ยังไม่ได้บอกว่าจะไปเลยรอเล่น งั้นตกลงว่าไปนะ ไม่บอก มีพบก็มีจาก ไม่พบก็ไม่จาก เรามารู้พร้อมๆกันดีกว่าทุกคนดมอย่าดมรอ ถึงองศา ถ้าองศากำลังอ่านจดหมายฉบับนี้ แสดงว่าองศาเลือกที่จะมาเจอเรา เรามีหลายอย่างที่อยากบอก แต่ที่มากที่สุดก็คงจะเป็น ขอโทษ ขอโทษที่เราขอให้องศาไม่รู้จักเรา ทุกเรื่องราวระหว่างเราสองคนเป็นความทรงจำที่ดีที่สุด เราอยากให้มันเกิดขึ้นนะองศา แต่องศารู้ใช่ไหมว่าเราเลือกอะไรไม่ได้เลย ขอโทษที่ไม่ได้บอกลา เพราะตอนนี้เราคงจะจากไปแล้วใช่ไหม เราอ่อนแอเกินไปที่จะต้องเห็นองศาล้างเราไว้ด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่ เราขอโทษ ที่เข้าไปในชีวิตโดยไม่ขออนุญาต และขอโทษที่ออกมาโดยไม่บอกคำลา ขอโทษที่รักษาอะไรไว้ไม่ได้ ขอโทษที่เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลย ขอโทษจริงๆ ถ้าเป็นไปได้เราไม่อยากให้องศาอ่านจดหมายฉบับนี้เลย องศารู้ตัวใช่ไหมว่าจะต้องเจ็บปวดกับการทำความรู้จักกับเราอีกครั้ง เราที่ไม่รับรู้อะไรสักอย่าง เราที่เริ่มต้นด้วยศูนย์แต่ถ้าองศาเลือกแล้ว เราจะเชื่อในตัวองศาจนสุดหัวใจ เราในตอนนี้อาจจะแข็งกระด้างและแสดงความรู้สึกไม่เก่ง แต่ได้โปรดรู้ไว้ว่า เราชอบองศาตั้งแต่ตอนแรกแล้ว องศาคือรักแรกพบของเราเลยนะ ฉันรู้ว่าเธอจะลืมทุกๆอย่างเหลือเพียงแค่ฉันและเรากลับไปไม่รู้จักกัน แล้วมันไปผิดตรงไหนย่ะ และสุดท้ายขอบ
คุณนะองศา ขอบคุณที่เดินเข้ามาในชีวิตเรา ขอบคุณตลอดมา และจะขอบคุณตลอดไป เหลือเพียงแค่ฉันและเรากลับไปไม่รู้จักกัน เสียงนุ่นนิวก็โอ้โหขนลุกมีความเป็นออโรบรอสมากคือความรู้สึกว่าเดินเป็นเส้นกลมจบลูปไปวนลูปมา องศาเป็นไรหรือเปล่าอ่ะ ตรงนี้ดูแปลกๆนะ เปล่าหรอก เราแค่คิดอะไรไปเรื่อยอะถ้ารู้สึกไม่ค่อยดีอ่ะ หายใจเข้าลึกๆนะ แบบนี้เหรอ ไม่ต้องจับมือก็ได้ เอาก็เดี๋ยวมันไม่ถูกไง อย่าลืมนัดของเรานะ ไม่ลืมหรอก เคยดูหนังกลางแปลงหรือเปล่า ไม่เคยนะถึงได้ตื่นเต้นตอนองศาชวนไง หวังว่าจะชอบนะ ผมชอบอยู่แล้ว ให้เราไปไว้ไหนอะเอาไปไว้ที่สนามเลยครูรอเช็คอยู่ โอเค ได้ ชมรมภาพยนตร์นี้แม่งไม่มีคนเลยไงวะ ทำไมต้องมาลำบากกับพวกกูด้วย โอ้ คนอื่นเขาก็ไปซื้อของไงมึง ช่วยเพื่อนหน่อยนะ คุณเพื่อน ทีเงี้ยไม่เห็นกูเป็นเพื่อนเลยนะ ไอ้นี่ขี้น้อยใจจริงไปแล้ว กูไม่ได้ยกเสื่อม นะ ช่วยอะไรกูหน่อยดิ อะไร ตอนหนังฉายอ่ะ มึงช่วยกันสองคนนั้นไม่ให้มาดูได้ปะนะ ทำไมอ่ะ ว่าล่ะขอร้อง ให้กันมันสองคนเนี่ย รวมกูด้วยใช่ปะ กูก็ไปดูไม่ได้หรอ มึงไม่อยากให้พวกกูเจอใคร กูก็ไม่ได้อยากไปดูเท่าไหร่หรอก แต่ชวนมันสองคนไปเล่นเกม แล้วพาชิ่งกลับบ้านก่อนละกัน ขอบคุณครับ เดี๋ยวกลัวเพื่อนสับสนไงเขาะเพื่อนเจอที่ส่วนศูนย์มาแล้วเดี๋ยวมาเจอส่วนศูนย์นี้อีกจะแบบสงสัย
แต่ถ้าองศาเลือกแล้ว เราจะเชื่อในตัวองศาจนสุดหัวใจงั้นไหมวันนี้โรงหนังของเราอะใหญ่เท่าโลกเลยเนาะ เรานั่ง G9 สงสารนั่ง G8 ข้อมือโล่งจัง ทีนี้ก็ไม่โล่งแล้ว ขอบคุณนะ ไม่เหมือนเดิมตรงที่เขาไม่ได้ขอเป็นแฟนอ่ะ องศาขออะไรเหรอ อ๋อเลยขอไปแล้ว แล้วเรื่องมันใช้วิธีเล่าแบบใหม่ ขอส่วนศูนย์เป็นแฟน เป็นแฟนกันนะ ไม่เป็นไรนะ ถ้าศูนย์ยังไม่พร้อมอ่ะ เรารอได้ ดูเหมือนว่าคำขอจากดาวตกครั้งแรกขององศาจะเป็นจริงนะ จริงนะ องศาเหมือนเด็กเลยหรอ ทั้งที่อายุเท่ากันแต่องศาเหมือนเป็นน้อง พอคิดว่าเธอเป็นพี่เขาไง เราต้องเรียกศูนย์ว่าพี่ดิ พี่ส่วนสูง ทั้งที่เราก็รู้ว่าตอนจบสุดท้ายลงเอยอย่างไร แต่ก็ห้ามใจไม่เคยได้เลย ยิ่งมันห้ามก็ยิ่งหวั่นไหว ที่นี่เหรอ ที่นี่แหละ นี่ศูนย์อยู่ที่นี่นานหรือยัง ก็หลายปีแล้วนะ ตั้งแต่ม.ต้นได้มั้ง มีอะไรเหรอ ที่นี่เหรอ เปล่าคือเราเคยมาที่นี่ จริงเหรอบังเอิญจังเลย ใช่ อะ
แหละว่าเขาเลือกที่นี่เพราะอะไรเพราะมันอยู่ห้องข้างๆกัน2-3-3อยู่ใกล้แค่นี้เองเหรอ องศาไม่อยากเชื่อเลยว่าองศาเคยมาที่นี่ด้วยอ่ะ ไม่แน่นะ เราจะเคยเจอกันมาก่อนก็ได้ ก็ไม่แน่หรอก ว่าแต่แล้วองศามาทำอะไรที่นี่หรอ มาหาคนคนหนึ่งอะ คนคนหนึ่งเขาอยู่ห้องไหนอ่ะเผื่อเรารู้จัก เขาย้ายออกไปพักนึงแล้ว มันก็ไม่เหมือนกับการที่แบบรู้สึกว่าชอบพี่ส่วนสูงนะเนาะแม้คนนี้จะรู้สึกว่านี่คืออดีตของพี่ส่วนสูงแต่แบบเราชอบคนที่ตอนที่เป็นวัยโตอะ ตรงนี้ตอนเย็น กั นะมองเห็นพระอาทิตย์ตกเลยนะ สวยมาก งั้นเราอยู่รอดูพระอาทิตย์ตกด้วยได้ไหม จะได้รู้ว่ามันสวยจริงหรือเปล่าไง ๆไหนบอกว่าไว้อ่านหนังสือแป๊บเดียวอ่ะห้องข้างๆเขาย้ายออกไปแล้วอ่ะ เสียดาย ความจริง ถ้าอยู่นานๆ เราอาจจะสนิทกัน เคยคุยกันเหรอ แค่ครั้งเดียวอ่ะ พี่เขาก็ดูเข้าใจเราดีด้วย แต่หลังจากวันนั้น เขาก็หายไปเลยอ่ะ น่ะ ดูถางต้นไม้นั้นดิ พี่เขาอ่ะ ชอบมาสูบบุหรี่ แล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกอยู่ตรงระเบียงนี่แหละ แล้วก็ทิ้งก้นบุหรี่ไว้ในกระถางต้นไม้ นิสัยไม่ดีเลยเนาะ กระถางต้นไม้ก็คงไปปลูกต้นไม้ดิ แต่ว่า ก็เพราะพี่เขาเลยนะ เราเลยชอบมาดูพระอาทิตย์ตกตรงเนี้ย มาฝั่งนี้บ้างฉันอยากรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นพาแฟนมาเปิดตัวจ้ะ จะดีเหรอ ดีดิ พ่อกับแม่เป็นคนชวนเองเลยนะ ปกติองศาพาเพื่อนมาที่บ้านบ่อยเหรอ เพื่อนอะบ่อย แต่แฟนครั้งแรก
ยทำเป็นเล่นได้ไหม ไม่ได้เล่นเราพูดจริงๆนะเนี่ย อ้าว มากันแล้วเหรอ สวัสดีครับคุณน้า สวัสดี ผมชื่อส่วนสูตรนะครับ ฮะ ส่วนศูนย์ ชื่อแปลกดีนะ แต่ก็เพราะดี แล้วครับ ใช่ใช่อ่ะ มาก็ดีแล้ว เข้าไปข้างในกันเลย วันนี้พ่อกับแม่เตรียมมื้อเย็นไว้แล้ว จริงๆมันต้องชื่อว่านายอนันต์ ไปกันครับ เพราะส่วนศูนย์นะเนาะ แฟน แต่อันนั้นมันดูแบบว่ามันโหลอะ ทานเยอะๆนะ เนี่ยอาหารโปรดขององศาเขาทั้งนั้นเลย ครับ จริงๆ คืนนี้ค้างที่นี่ก็ได้นะ โอ้โหแม่ใจดีมาก จะได้ไม่ต้องกลับบ้านดึก ก็ดีนะครับแม่ กว่าจะกินเสร็จก็จะมืดแล้วอะรถเมล์ก็คงหมดแล้ว อีกอย่างถ้าจะให้พ่อขับไปส่งก็อันตราย ใช่ อายุมากแล้วด้วย แม่จะรู้แล้วขับกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะขับกลางคืนอันตรายจริงๆไม่รู้จะเอายังไงดีนะ นั่นเหรอแม่งั้นเอาอย่างงี้ เอาที่สบายใจนะศูนย์ถ้าอึดอัดยังไงเนี่ย พ่อเขาไปส่งได้ ไม่ตามใจลูกจะใช่ไหม ไม่อัดครับ ผมแค่เกรงใจ แต่จริงๆแล้วค้างที่นี่ก็ดีเหมือนกันครับ ยังไงรบกวนคุณน้าทั้งสองด้วยนะครับ โอ้ยเรียกสห่างเหินเลยอ่ะสรรพนามนี่ไม่คุ้นเลยอ่ะ เรียกพ่อกับแม่ก็ได้จ้ะ ใจดีมาก คือก็เห็นลูกเศร้าใจแหละคือแบบเต็มที่กับลูกมากจริงๆอ่ะชอบเฮ้ยพ่อแม่ในอุดมคติ ครับผมรบกวนด้วยนะครับ พ่อ แม่ ลูกรักใครเรารักด้วย ยินดีค่ะ นั่นแหละครับเป็นแบบพ่อแม่แบบเป็นคนนิสัยดีมากบางทีรู้สึกว่าส่วนสูงรู้สึกว่าเขาแบบไม่มีพ่อแม่ก็คงจะแบบรู้สึกเอ็นดูและสงสารเขาอะ พ่ออะไรจ้ะ เป็นลำดีกว่า กินได้ ก็คือเอ็นดูมากนะก็แสดงว่าตอนที่แบบส่วนศูนย์โตแล้วก็คือพ่อแม่ก็ยังรักมากเหมือนลูกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยนี่องศาเหรอ น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย แน่นอน แต่หน้าดื้อไปหน่อย มองอะไร มองว่าองศาหน้าเหมือนพ่อหรือเหมือนแม่มากกว่ากัน แล้วเหมือนใคร ปากเหมือนแม่ จมูกก็เหมือนแม่ ส่วนตาเหมือนพ่อ พ
ดีจังเลยนะอะไรหรอครอบครัวบางทีพ่อกับแม่อาจจะส่งองศามาอยู่ข้างเราก็ได้นะงั้นให้เราอยู่ข้างๆนานๆเลยนะนานแค่ไหนอะ ตลอดชีวิตของเราเลยจูบไหมจูบไหมจูบคือน้ำลายหนึ่งอึกก่อนฟิลรักแห่งสยามมากนอนได้แล้ว ยังไม่ง่วงนอนเลยคุยกันต่อไม่ได้หรอ ไม่ได้ ดึกแล้ว เป็นเด็กเป็นเล็กอะห้ามนอนดึกนะลูกว่า โอ้โห ตัวเล็กนิดเดียวเนี่ยบ่นเป็นคนแก่ไปได้ เอ้าก็องศาดื้ออะใครก็ต้องบ่นทางนั้นปะขนาดแม่ยังบ่นเลย เฮ้ย นี่แอบไปคุยกับแม่รับหลังเราเลยเหรอ แน่นอน แม่ยังบอกเองเลยนะว่าถ้าองศาดื้อให้ดุได้เลย เฮ้ย อะไรกันเนี่ยสองคนนี้ คอยดูนะ จะไปฟ้องพ่อ พ่อก็เป็นคนบอกเองว่าให้ตีเลย นอนแล้วนะ องศา เดี๋ยวเพิ่งนอนลูกมาคุยกันก่อน ไม่คุยแล้ว ไม่ลุกใช่ไหมเดี๋ยวมึงลุกเดี๋ยวมึงลุก ยอม เดี๋ยวคุยเร็ว ไม่ไม่องศาอย่าทิ้งเราไม่ ศูนย์ตื่นศูนย์เหมือนศูนย์ตอนนั้นเลย เธอรู้ไหมว่าฉันปวดใจแค่ไหนที่ฉันได้พบเธอได้มารัก เหมือนกับจิตยังเป็นจิตเดียวกันแล้วมันลิงก์ถึงกัน เธอไม่ได้ บางทีฝันร้ายของเราก็เหมือนเราไปเห็นอนาคตมา คืนสุดท้ายหากความรักต้องจบลงบอกได้ไหมต้องทำอย่างไรให้เธออยู่ตลอดไป ไม่เป็นไรนะ ก็แค่ฝันร้าย อย่าทิ้งเรา อยากขอดาวอีกครั้งอยากขอพรอีกครั้งดาวคงจะไม่ใจร้ายเกินไปใช่ไหมดาวจะให้โอกาสใช่ไหมอยากย้อนไปอีกครั้งอยากย้อนเวลา
ถ้าวันหนึ่งเราหายไปอะ ทำไมพูดแบบนั้นน่ะ ก็แค่สมมุติ งั้นเราต้องอยู่ด้วยกันนานๆนะ นานจนรู้สึกว่าถ้าต้องจากกันน่ะก็ไม่เสียดายอะไรแล้วอะ พี่นันเคยกลัวตายไหม ถามจริง ๆ หรือจะแกล้งอะไรพี่เนี่ย ถ้าพี่นันรู้ตัวว่าพี่นันจะตายอีกไม่กี่วัน พี่นันจะทำยังไง สวัสดีครับ รับอะไรดีครับผม อเมริกาโน่ร้อนแก้วหนึ่งครับ จะเจออะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ คือตอนนี้กำลังงง คือไม่ได้กำลังงงเลยว่ะเอาอย่างนี้ก่อน คือเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเห็นตัวอย่างตอนต่อไปนั้นคืออนาคตของตอนที่เป็นอยู่ตอนนี้หรือเปล่า ต้องบอกก่อนว่า EP เนี่ยองศากับส่วนศูนย์ตกลงเป็นแฟนกันแล้วนะครับผม แล้วก็กำลังดำเนินทุกอย่างไปเหมือนกับลูปหนึ่งก่อนหน้านั้น ก่อนที่สุดท้ายแล้วองศาจะตาย แล้วส่วนศูนย์ก็ย้อนเวลากลับมา เพราะฉะนั้นน่ะตอนนี้มันเหมือนเดินทางเป็นเหมือนวงกลมครับผมเวลาเหมือนที่พี่พูดไปเลยว่ามันเหมือนเป็นวงกลมทุกอย่างเหตุการณ์มันวนแล้ววนอีกไม่รู้จบ ไม่รู้กลับมาวนตรงนี้อีกกี่เป็นกี่ครั้งแล้ว มันยังไม่ออกไปจากวงกลมนี้สักทีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าทุกอย่างเป็นไปแบบนี้ถ้าเหตุการณ์ทุกอย่างเคยเกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นไปตามแพทเทิร์นนี้ไปเรื่อยๆสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปก็คือองศาจะต้องตายในวันนั้นอยู่ดีแล้วเดี๋ยวส่วนสูงก็จะย้อนเวลากลับมาเจอกับองศาใหม่แล้วก็รักกันใหม่คือตอนนี้เวลามันวงกลมแบบนี้เลยสิ่งที่ต่างไปอย่างเดียวคือตอนนี้คือส่วนศูนย์น่ะกลับมาในอนาคตแล้วไม่เจอองศาแล้วองศาหายไปไหนจากโรงพยาบาลนั่นแหละคือสิ่งที่เปลี่ยนไปในช่วงเวลาของส่วนศูนย์เพราะฉะนั้นก็เลยถามว่าคำถามตั้งแต่ตอนต้น EP ก็คือว่าอะไรทำให้อนาคตมันถึงเปลี่ยนไปแบบนั้นเพราะอนาคตมันจะต้องเป็นกลายเป็นว่าเขาต้องกลับมาในอนาคตที่ตัวของส่วนองศายังติดเตียงอยู่ถูกไหมเพราะว่าถ้าเวลามันจะผ่านไปเป็นวงกลมแบบนี้เหตุการณ์มันจะซ้ำรอยเดิมแล้วก็จะเกิดก็คือเหตุการณ์รถความนู่นนี่นั่นแล้วตัวองศาก็ต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วก็โคม่าแล้วก็ยังเป็นแบบเดิมถูกไหมแต่เนี่ยมันไม่เหมือนเดิมตอนที่ส่วนศูนย์มาถึงอนาคตองศาไม่อยู่แล้วเราเลยไม่แน่ใจว่าตัวอย่างรอบหน้าเนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่เกิดจากการดำเนินเรื่องขององศาและส่วนศูนย์ใน EP นี้คบกันแล้วไปถึง EP หน้าจนโตแล้วเดินไปถามพี่นันว่าถ้าพี่รู้ว่าผมจะตายในอีกไม่กี่วันนะพี่จะทำยังไงเพราะว่าองศาร่างเนี่ยรู้ว่ากำลังจะตายทีนี้ฝั่งของส่วนศูนย์เนี่ยที่เขากลับไปแล้วเขาไม่เจอองศาเราไม่ได้เจอในตัวอย่างเนี่ยคือองศาในพาร์ทในลูปของส่วนศูนย์ที่กลับไปแล้วไม่เจอองศาหรือเปล่าแต่เราคิดว่าไม่ใช่นะเราคิดว่ายังไงก็เป็นองศาลูปนี้หมายความว่าเดี๋ยวเนี่ยเขาคงจะเล่า EP หน้าแหละว่าความสัมพันธ์ของส่วนศูนย์กับองศามันดำเนินต่อไปอีก10 ปีแล้ว10 ปีพอจะถึงกับวันนั้นใหม่เนี่ยตัวองศารู้ตัวแล้วว่ากำลังจะตายเพราะตามที่เขาเคยทราบมาจากส่วนศูนย์เนาะเขาก็เลยมาถามพี่นันว่ารู้สึกยังไงถ้าตัวกำลังจะไปอะไรขึ้นมาแล้วเขาก็ช็อกตอนที่เจอกับใครสักคนหนึ่งเอาเข้ามาที่ร้านกาแฟซึ่งอันนั้นน่ะไม่รู้ว่าคือใครแต่ถ้าเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยเรากำลังคิดว่ากลับไปที่ EP 1เลยตอนที่องศารถชนแล้วเป็นโคม่าอยู่ที่โรงพยาบาลจริงๆแล้วองศาคนนั้นรู้แล้วหรือเปล่าว่าผมจะต้องตายวันนี้แล้วเขาก็พยายามจะแก้มาหลายครั้งแล้วเขาก็กลับมาจบเส้นเดิมก็คือเขาตายอยู่ดีหรือเขาโคม่าอยู่ดีเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าเวลาก็ยังวนเป็นวงกลมอะครับถึงให้เขารู้ตัวว่าเขาจะตายแต่สุดท้ายเขาก็หนีไม่พ้นแล้วเขาก็เข้าโรงพยาบาลอยู่ดีเราไม่แน่ใจว่าองศาในลูปที่1เขารู้เรื่องพวกนี้หรือเปล่าเพราะหนังมันพยายามจะทำเหมือนกับทุกอย่างเป็นเส้นตรงเนาะเหมือนกับเขาไม่รู้เหมือนกับว่าเหตุการณ์เกิดก่อนแล้วตัวส่วนศูนย์ค่อยย้อนเวลากลับไปแก้ไขนู่นนี่นั่นแต่เรารู้สึกว่าเวลามันวนเป็นแบบเนี้ยจริงๆเพราะว่าอะไรก็ตามที่ส่วนศูนย์ทิ้งเอาไว้ในอดีตกระดาษจดหมายคำพูดคำจาการได้ให้องศามาชอบตั้งแต่เด็กก่อนที่องศาจะปรับตัวไปชอบกับส่วนศูนย์ในวัยเด็กคือทุกอย่างมันวนเป็นวงกลมมากๆถ้ามันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันหมายความว่าตัวองศาจะรู้ตัวทุกๆครั้งว่าตัวเองจะตายแต่องศายังปล่อยให้ตัวเองรถชนจนเป็นโคม่าปล่อยให้ตัวเองเป็นแบบนั้นทีนี้ก็เลยไม่แน่ใจแล้วว่าจ
จริงๆแล้วเนี่ยอีก4-5 ตอนที่เหลือเนี่ยเขากำลังจะเล่าแล้วแหละว่าการตัดสินใจเราจะเห็นแค่ฝั่งของตัวขององศาในวัยเด็กเนาะเรายังไม่เคยเห็นการตัดสินใจขององศาในวัยโตเลยว่าเขาตัดสินใจแบบใดแล้วก็จะเห็นการตัดสินใจของแค่ส่วนศูนย์ในวัยโตเท่านั้นเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่ามันจะมีอีกหลายๆจุดที่มันยังไม่รู้ว่าความคิดของตัวละครอย่างองศาทำอะไรมาก่อนทำอะไรมาหรือเขาจะทำอะไรต่อไปในอนาคตเมื่อเขารู้ว่าเขาจะตายอันนี้คือความน่าสงสัยและน่าสนใจว่าเรื่องนี้จะเล่ายังไงแต่พูดตรงๆว่าหากเอาเรื่องเวลามาพูดคุยกันแล้วตอนเนี้ยถ้าคนดูที่ดูซีรีส์หรือดูหนังมาเยอะแล้วเอาเวลาจากวิธีการคิดของหลายๆซีรีส์หลายๆหนังมาคิดก็จะมีความสับสนวุ่นวายเหมือนกันว่าตกลงเส้นเวลาของอันนี้มันเป็นยังไงกันแน่มันวิ่งเป็นเส้นตรงไหมแล้วต่อกันไปเรื่อยๆหรือมันวนกันเป็นวงกลมแบบงูกินหางไม่รู้จบอันเนี้ยคือสิ่งที่น่าสงสัยว่าเขาคิดแบบไหนแต่ถ้าคิดแบบตอนนี้คิดว่าเป็นวงกลมนะไม่รู้จบไปเรื่อยๆอีกอย่างหนึ่งคือบางครั้งนะครับความรู้สึกของคนเราชอบที่เหมือนกับตัวศูนย์ก็เดาออกนะว่าองศาคงจะอดรนทนไม่ไหวแหละคงต้องมาหาฉันอยู่ดีอะไรเงี้ยด้วยความเราสวยเนาะเราก็เขาต้องมาหาเราก็จะมีการเขียนจดหมายไว้คิดว่าจดหมายมันจะเป็นคีย์เวิร์ดสำคัญที่จะบอกอะไรสักอย่างหนึ่งสุดท้ายไม่ใช่เป็นแค่จดหมายอำลานะครับจดหมายที่เหมือนกับว่าฉันรู้แหละว่าเธอจะมาหาฉันอีกรอบหนึ่งแล้วฉันก็เลยฝากจดหมายนี้ไว้อะไรเงี้ยมันเหมือนรู้ถึงแบบนั้นอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าไม่ได้เป็นจดหมายที่บล็อกไม่ให้คบกันแต่เป็นจดหมายที่ขอโทษมากกว่าก็ตอนแรกก็คิดว่ามันจะมีพลังเหมือนกับมีpotential ต่อความรู้สึกตัวละครอะไรมากกว่านี้แต่ไม่ใช่มีแค่ความคิดถึงที่รู้สึกตัวละครจะได้รับมาเพราะพอเป็นอย่างเงี้ยเขารู้สึกคือการที่ตัวส่วนศูนย์ย้อนเวลากลับมาแก้ไขครับบางครั้งสิ่งที่ถูกต้องกับสิ่งที่พอใจมันอาจจะไม่ไปด้วยกันนะฮะเขาก็จะกลายเป็นว่าเขาต้องการความที่พอใจของเขาก็คือโอเครักก็รักได้แต่ความถูกต้องคือเขาไม่ควรต้องรักกับองศาเพราะเขาไม่อยากให้องศาเสียชีวิตเพราะฉะนั้นตอนนี้มันอยู่ที่เขาจะเลือกอะไรแต่วันนี้เขาเลือกไปแล้วว่าเขาปล่อยให้ตัวองศายังคบกับเขาต่อไปเรื่อยยังอยากเจอเขาเรื่อยมันก็เลยจะมีแบบพูดยังไงดีมันเหมือนกับว่าตัวของส่วนศูนย์ก็ไม่ได้เต็มใจซะทีเดียวที่จะทำอะไรลงไปเพื่อให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงขนาดนั้นอะไรเงี้ยเพราะลึกๆเขารู้สึกว่าเขาก็ยังรักตัวองศามากแล้วเขาก็ยังมองเห็นว่าอยู่ในน้อยองศาก็ได้ใช้เวลาอยู่กับเขาในเวลาที่มีค่าที่สุดก็ได้อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันแบบมีความซับซ้อนอยู่เนาะเราคือในเรื่องของความรู้สึกตัวละครไม่ซับซ้อนหรอกมันตรงไปตรงมามากแต่มันซับซ้อนในเรื่องของการเล่าเรื่องและเส้นเวลาว่าตกลงมันยังไงอะไรเงี้ยถ้าจริงๆถ้าไม่ได้มองเรื่องพวกนี้ก็ต้องมองแค่ว่าเรื่องนี้มันทำให้เราเห็นคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ว่าตอนที่เรามีชีวิตเราทำอะไรให้กันแล้วเราควรใช้ชีวิตที่เหลือของเราได้มากน้อยแค่ไหนนั่นมากกว่าที่รู้สึกว่าตัวของซีรีส์พยายามจะสื่อตรงนั้นออกมานะฮะชัดๆว่าบางครั้งเวลามันมีค่านะบางครั้งเราอาจจะกลับไปแก้ไขอะไรแบบที่ตัวขององศาทำไม่ได้หรือส่วนศูนย์ทำไม่ได้แต่หากเราใช้วันนี้ให้มีค่าที่สุดมันก็จะเป็นอะไรที่เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแล้วก็ได้เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบโอเคในธีมของความรู้สึกธีมของแก่นเรื่องอะไรเงี้ยเราก็อยากติดตามต่อว่าแล้วตกลงมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นอาณาจักรอื่นนู่นนี่นั่นนู่นอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกคือมันแบบเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ในโลกไหนอยู่ในเวอร์สไหนเราไม่รู้ว่าเขาจะไปจุดไหนอีกอะไรเงี้ยจะย้อนไปยังไงอีกมันรู้สึกว่ามันมีเหตุการณ์หลายอย่างที่มันเหมือนคาดเดาไม่ได้ที่พร้อมจะเกิดขึ้นน่ะเขาเนี่ยมันต้องรอแล้วแหละว่ายังไงนะครับผมต้องรอลุ้นอีก5 ตอนที่เหลือว่าเขาจะหยิบตรงประเด็นไหนเอามาเล่าก็บางทีอาจจะต้องแบบใช้วิทยาศาสตร์อะไรมากไม่ได้เดี๋ยวจะแบบงงหัวนะครับผมให้คิดแต่อย่างเดียวว่าเขารู้สึกยังไงต่อกันในตอนนี้ก็พอแต่คิดว่ายังไง at the end ตอนจบมันอยู่ที่ว่าองศาจะยอมเสียสละเป็นแบบนั้นไหมหรือยอมเสียสละที่ไม่เจอกันอีกเลยหรือยอมตายไหมหรืออะไรก็ว่าไปหรือจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วทั้งคู่จะได้มีโอกาสได้กลับมารักกันอันนี้ไม่แน่ใจต้องรอดูลุ้นเหมือนกันนะก็อยากให้เขาได้รักกันเนาะมันเหมือนกับผ่านช่วงเวลาลำบากมาเลยขนาดนี้แล้วมันก็อยากให้ทั้งคู่กลับมาครองคู่กันอยู่ด้วยกันอีพีนี้ต้องชมอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องพ่อแม่โหแบบ
เขาเห็นลูกเสียใจด้วยแหละคือแม่คงคุยกับพ่อแหละแต่แม่คงเห็นลูกเสียใจมากๆเอาตัวเองออกมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยจากความสัมพันธ์นั้นจมอยู่กับคนคนนั้นอะไรเงี้ยพอลูกบอกมีแฟนใหม่ก็เธอพยายามจะเชียร์เต็มที่ให้เขาได้มีโอกาสได้คบกับคนคนนี้อะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเป็นพ่อแม่ที่ไม่ใช่อุดมคตินะแต่พ่อแม่ที่เข้าใจโลกเข้าใจลูกเรามองแบบนั้นรู้สึกว่าเป็นคนที่โอเคเลยในมุมของความเป็นพ่อแม่นะแล้วความเป็นใจกว้างคือใจกว้างขนาดเชียร์ให้ลูกแบบว่าต้องแบบให้ลูกไปสุดทางเต็มที่อยู่แต่อย่างน้อยให้ลูกอยู่ในสายตาของเรารู้สึกว่าชอบฟีลลิ่งพ่อแม่แบบนี้มากรอชมแล้วกันครับว่า EP หน้าจะเป็นยังไงนะฮะมันจะออกมาเป็นแบบไหนเพราะว่าเดาไม่ออกเหมือนกันตอนนี้เริ่มเดายากอยากจะรู้เหมือนกันว่าที่เขาตกใจร้านกาแฟเนี่ยองศาตกใจใครต้องรอดูใน EP หน้าแต่ EP หน้าพี่แฮมจะไปต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะกลับมาทีเดียวอัดไปเลย2 EP ในช่วงสัปดาห์ถัดไปเพราะฉะนั้นอาจจะเป็น8 กับ 9มาพร้อมๆกันนะครับผมก็ขอบคุณด้วยละกันนะฮะก็ฝากติดตามด้วยโอเคครับเดี๋ยวรอติดตามกันละกันนะครับกับสัปดาห์หน้ากับตอนต่อไปขององศาสูตรกับ Absolute Zero วันนี้ฝากไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย